พระรัตนตรัยก่อนนะคะอรังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธมินาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมมินาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆมินาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์สุชนนะคะกราบพุทโธมินาโถกราบธัมโมมินาโถกราบสังโฆมินาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะโมตัรัตนาตยัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งเราได้มาพบปะกันเพื่อจะได้ฟังธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันครับการปฏิบัติธรรมนี่เป็นควรที่จะเป็นหน้าที่ของเราที่เราควรจะทำอยู่เป็นประจำเนื่องจากว่าไม่มีช่วงไหนที่เราไม่มีการปรุงแต่งไม่มีเวลาไหนที่เราไม่มีการคิดตึกไตรตรองมีอยู่ตลอดเวลาอันนี้การนึกคิดไตรตรองปรุงแต่งอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้เราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยอยู่ที่การปรุงแต่งของเราการไตรตรองของเรานั่นเองถ้าหากว่าไม่มีสติตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นหรือว่าร่างกายได้สัมผัสเราก็จะปรุงแต่งไปในทางที่ทำให้เราไม่สบายอกสบายใจได้แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเรามีสติสิ่งที่มากระทบกับเราด้วยตาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็จะสามารถวางใจได้การนึกคิดปรุงแต่งมันก็จะน้อยลงยิ่งมีสติมากเท่าไหร่การปรุงแต่งมันก็น้อยลงเนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยทุกขณะจิตเราก็กำลังสร้างสังขารอยู่เรื่อยในชีวิตเราเนี่ยตลอดเวลาเราจะสร้างสังขารอยู่เรื่อยไม่มีสร้างสังขารเพราะเราเห็นเราได้ยินเราสัมผัสเราได้กลิ่นเราได้ลิ้มรสเราอยู่เป็นประจำเวลาเห็นรูปเราก็ปรุงแต่งไปในทางที่รูปเหมือนกันว่าควรจะมีอย่างนี้อย่างนั้นเวลาเราได้ความรู้สึกต่างๆเราก็มีการสร้างความรู้สึกต่างๆเพิ่มในลักษณะที่ตนชอบในลักษณะที่ตนไม่ชอบในขณะเดียวกันความจำสัญญาเนี่ยก็เหมือนกันเวลาเราได้นึกคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งความจำที่มันมีอยู่เข้ามาปุ๊บเราก็จะปรุงแต่งไปในความคิดนั้นทันทีนะครับขยายความไปในความคิดนั้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกขณะจิตทุกครั้งที่มีการสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็มีการสร้างสังขารอยู่เรื่อยมีการปรุงแต่งอยู่เรื่อยอันนี้สังขารเนี่ยก็คือแปลว่าร่วมกันทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้นถ้าเราดูในธรรมะเนี่ยเราก็จะเห็นก็คือกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารและจิตสังขารนะมาเราก็จะเห็นก็คือทุกครั้งที่เราได้มีสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยสังขารสามนี้จะมาทำงานทันทีมาลองพิจารณาดูตั้งแต่ที่เราลืมตาขึ้นมานะแต่ละวันลืมตาขึ้นมาในบรรดาสามสังขารเนี่ยที่มีการปรุงแต่งเนี่ยมีช่วงไหนไหมที่เราไม่มีการปรุงแต่งในธรรมชาติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการปรุงแต่งเป็นเรื่องธรรมดา
ทีนี้การปรุงแต่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องมีแต่สำคัญอยู่ที่เรามีสติสามารถกำหนดความกำหนดการปรุงแต่งนั้นได้หรือไม่ถ้าหากว่าเราสามารถกำหนดการปรุงแต่งนั้นได้จะในระดับไหนก็ตามก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ระงับได้แล้วนะการระงับตัวนี้แหละก็คือเราทำได้ด้วยอาศัยจิตที่มีสมาธิจิตที่มีสตินั่นเอง จิตที่มีสติสมาธิเนี่ยที่ประกอบด้วยโยนิสมนสิการหรือปัญญาเนี่ยจะทำให้สามารถดับการปรุงแต่งนั้นได้เพราะว่าการปรุงแต่งอะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังอย่างที่เราทราบดีพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังในขณะเดียวกันนะสิ่งไหนที่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกที่ท่านสอนให้กับปัญจวัคคีย์แล้วก็พระอัญญาโกณทัญญะได้บรรลุนะโสดาบันหรือธรรมจักสุเห็นธรรมในธรรมจักรปวัตตนสูตรอืมและในขณะเดียวกันพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสก็คือสัพเพสังขาราทุกขาคือทุกข์การปรุงแต่งเนี่ยสังขารทั้งหลายที่มีการปรุงแต่งมันเป็นเรื่องทุกข์เมื่อเรามองดูอย่างนี้เราจะเข้าใจก็คือว่าแต่ละวันที่เรามีการปรุงแต่งอยู่เรื่อยตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยมันก็คือทุกข์นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรามีสติสัมปชัญญะดีนะสติสมาธิดีและสามารถกำหนดได้ความคิดเหล่านั้นหรือมีอ่าสิ่งที่เรากำลังจะปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มันดับตรงนั้นนะ เรารู้สึกเหมือนกับแสงสว่างเกิดขึ้นในใจของเราเองแต่เราก็สามารถบอกตนเองได้ว่าโอ้อันนี้คือความคิดเกิดขึ้นอย่างนี้นะแล้วเราก็พยายามเข้าไปนะดูว่าความคิดนี้เกิดเพราะอะไรเพราะเกิดเพราะอย่างไรเนี่ยแล้วก็เข้าไปดูได้จะเป็นสังขารไหนก็ตามเราก็สามารถกำหนดได้เหมือนกันนะการกำหนดนี้แหละเป็นสิ่งที่เราสามารถยับยั้งได้ แต่การที่เราจะเห็นความคิดตนเองนะเริ่มตั้งแต่ความคิดจิตสังขารเนี่ยความคิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่บางทีถ้าหากว่าเรามีสติไม่มีความกำลังของสติสมาธิไม่มีทำให้เราไม่สบายใจได้เหมือนกันทำให้เรารู้สึกว่าก่อนปฏิบัติธรรมเนี่ยความคิดเหล่านี้ไม่มารบกวนเราแต่ทำไมตอนนี้หลังจากปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยความคิดมันเยอะเหลือเกิน อันนี้เกิดได้เหมือนกันแต่ที่เกิดได้ก็เพราะว่าก่อนที่เรามาทำสมาธิเนี่ยเรายังไม่มีสติที่จะกำหนดรู้ความคิดเหล่านี้เราก็ส่งจิตไปคิดแต่เรื่องอื่นๆแล้วก็ปรุงแต่งไปเรื่องอื่นๆอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันเราก็เลยหลงไปว่าเราเนี่ยไม่ได้ปรุงแต่งหรือเราเนี่ยปรุงแต่งไปสิ่งที่ดีชอบที่จริงก็คือสร้างกิเลสนั่นเอง แต่หลังจากที่เรามาทำสมาธิเนี่ยสติสมาธิของเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นสามารถกำหนดได้ดีขึ้นก็จะเข้าใจก็คือโอ้ที่จริงเนี่ยมันมีความคิดอยู่ตลอดเวลาทุกขณะจิตเลยไม่มีการหยุดเลยคิดอยู่ตลอดคิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยคิดโน่นคิดนี่คิดนี่ยังไม่กระจ่างก็ไปเอาคิดความคิดอื่นมาสร้างทันทีมันก็คืออาศัยบางทีก็อาศัยสิ่งที่มากระทบกับเราบ้างบางทีก็อาศัยสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในใจบ้างนะก็คือเรียกว่าสัญญาหรือบางทีก็เวทนาก็คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยเป็นเหตุนะทำให้เราก็มีความคิดอยู่ตลอดเวลา
บางทียังไม่มีอะไรมากระทบเราแต่ว่าสัญญาเนี่ยมาสร้างให้มีความคิดแล้วก็คิดไปอาแต่ถ้าหากว่าเรามีสติสมาธิดีนะเราสามารถกำหนดได้ว่าโอ้เรากำลังคิดนี่อันนี้ถ้าหากว่าเรามีสติดีอีกนะเราก็จะตั้งคำถามได้อีกนะว่าฉันคิดอันนี้เพราะอะไรเนี่ยก็เรียกว่าคิดซ้อนคิดนะคิดซ้อนคิดเราสามารถคิดได้จับได้ เรื่องนี้ก็คือโดยเฉพาะในทุกวันนี้เวลามาอาตมาไปบิณฑบาตเนี่ยนะเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยอาตมาจะพยายามสังเกตดูตนเองเวลาเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่ก็พยายามตั้งสติกำหนดรู้อาการการเดินนะอาการการเดินอันนี้ช่วงเวลาที่กำลังจะเดินไปอาการกำลังกำหนดรู้อาการเดินความคิดมันแทรกเข้ามาแบบน่าอัศจรรย์นะ เหมือนกับว่าโจรเข้าบ้านเลยนะเหมือนกับโจรเข้าบ้านมันจะเข้ามาแทรกเข้ามาปุ๊บนะอันนี้ถ้าช่วงไหนเราช่วงไหนอาตมามีสติดีนะสามารถกำหนดได้อ้าวความคิดนี้เข้ามาแล้วก็สามารถพิจารณาได้ว่าความคิดนี้มาได้อย่างไรแต่ในขณะเดียวกันนะก็มีหลายต่อหลายครั้งหรือมีมากที่จริงก็คือระหว่างมีสติกับไม่มีสติไม่มีสติมากกว่านะ ไหลไปกับความคิดไหลไปกับความคิดสักระยะหนึ่งก็คิดได้อ้าวเรากำลังคิดอะไรนี่เรากำลังเดินนะแล้วก็มาย้อนกลับมากำหนดรู้เรื่องการเดินเป็นอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันนะทำอะไรอยู่บางทีก็เราเช่นอีกตัวอย่างนะที่นะอย่างร้อนๆก็คืออ่าเมื่อวานนี้ก็มีอ่าครอบครัวที่เขา อืมลูกสาวที่เสียชีวิตไปที่เคยเล่าให้ฟังลูกสาวที่เสียชีวิตด้วยไฟไหม้ทั้งสองคนแม่เนี่ยเขายังทำใจไม่ได้ก็ยังร้องไห้ตาเนี่ยแดงไปหมดแล้วยังร้องไห้มันเดือนกว่าแล้วแต่เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวคนหนึ่งอายุ25ปีอืมเขาก็มาจุดไฟมาจุดเทียนมาเพื่อรำลึกนึกถึงลูกสาวของตน แล้วก็มาถวายเพลแต่ช่วงที่กำลังจุดไฟเนี่ยเนื่องจากว่าลมแรงแล้วก็หนาวแต่ก็ต้องจุดเขาก็จะจุดให้ได้ก็จุดกันทีนี้เวลาที่เขาจุดเนี่ยจุดไฟอยู่เนี่ยในใจความคิดอาตมาเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกไฟที่เขาจุดนะ25ดวงที่เขาจุดนะพอจุดปุ๊บมันดับจุดปุ๊บมันก็ดับเพราะว่าอ่าลมมันแรงแต่นี้ความคิดที่เกิดขึ้น อืมมันเหมือนกับไฟที่เขาดับอะจุดปุ๊บมันดับจุดปุ๊บมันดับอย่างงี้แต่ความคิดของเราก็เหมือนกันที่จริงมันดับไปอย่างงี้ตลอดเลยนะถ้าเรากำหนดได้ปั๊บมันก็ดับถ้ารู้ปุ๊บมันดับนะครับแต่ที่จริงถ้าเราจะรู้เราจะรู้หรือไม่รู้นะมันดับอยู่อย่างงั้นน่ะแต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้เนี่ยแทนที่จะดับเราก็จะเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปก็เหมือนกับว่าอ่าช่วงที่เขาจุดได้อันหนึ่ง ก็ต่อไปยังเทียนอื่นๆได้อย่างนี้ก็คือจุดไปเรื่อยก็คือแต่ถ้าหากว่าเรามีสติเราก็สามารถเห็นได้ว่าอ้อมันดับอย่างงี้ๆเป็นอย่างงี้เราเห็นแล้วก็เราสามารถถอยได้เราไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้และเราก็ไม่มีการปรุงแต่งไปในทางที่ชอบไม่ชอบหรือว่าสร้างไปในทางที่ตนต้องการเป็นอย่างนี้ ในขณะเดียวกันบุคคลที่เพิ่งมาทำสมาธิเนี่ยความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องอันตรายเหมือนกันหลับไม่ได้งงไปหมดนะจะมีผู้ชายท่านหนึ่งฝรั่งนะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คือเราทางสกอตแลนด์เนี่ยในเมืองอับเ r ดีนเนี่ยมีองค์กรหนึ่งที่ค่อยช่วยเหลือคนที่มีประสงค์จะ
ฟื้นตัวตนเองจากติดยาเสพติดนะแล้วก็เหล้าถ้าหากว่าบุคคลคนนั้นมีความคิดที่จะเลิกกินยาเสพติดแล้วก็เลิกดื่มเหล้าก็องค์กรนี้จะช่วยในองค์กรนี้ทางวัดเราก็เปิดโครงการสอนสมาธิมาหลายครั้งเป็นช่วงๆและมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายคนที่มาร่วมโครงการแต่ครั้งแรก และหลังจากนั้นก็เขาก็มาฝึกอยู่สม่ำเสมอและช่วงนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งตรงนี้ช่วงหนึ่งเขาก็เริ่มเห็นความคิดของตนเมื่อเริ่มเห็นความคิดของตนอันนี้เนื่องจากว่ากำลังของสติยังไม่เพียงพอและยังไม่รู้วิธีการที่จะแก้ก็เขาก็ตกอกตกใจนะเขาก็ตกอกตกใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันความคิดเก่าๆที่มันฝังลึกอยู่ในใจมันออกมา หมายถึงว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในสมัยที่เด็กๆเนี่ยมันเข้ามาในสมองของเราของเขาและเป็นเหตุทำให้เขากังวลทำให้เขารู้สึกเครียดเพิ่มขึ้นแต่อันนี้เขาไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้เมื่อกำหนดไม่ได้ก็มีแต่จะแย่ลงเพราะความคิดมันเพิ่มขึ้นความคิดเรื่องราวต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเหมือนกับว่ามันหายไปแล้ว นะครับแต่ว่าเมื่อทำสมาธิมันก็ค่อยๆผุดขึ้นมาค่อยๆผุดขึ้นมาก็เลยว่าสิ่งที่มาฝังเอาไว้ใต้พรมเนี่ยตอนนี้คือกำลังออกมาเนี่ยเขาใช้คำอย่างงี้นะแต่อันนี้มันออกมาได้ยังไงทำไมมันความคิดเยอะกว่าเดิมอาอันนี้ก็คืออันหนึ่งอะมาจากสาเหตุที่เขาต้องไปกินยาเสพติดและดื่มเหล้าก็เพราะประสบการณ์ที่เขาเจอในสมัยเด็ก และการกินยากับดื่มเหล้านี่ก็คือเพื่อหายไปคือมันพยายามฝังให้มันไม่ให้ออกมาให้เขาเห็นให้เขาเกิดทุกข์มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยยาเสพติดกับเหล้าเพื่อให้รู้สึกดีต่อมาก็กลายเป็นเป็นคนที่ติดหนักเลยแต่อยู่ดีๆเขาก็มีสติเกิดขึ้นเขาก็อยากจะเลิกอันนี้ก็เลยองค์กรนี้ช่วยเขาอยู่ ทีนี้ก็มาทำสมาธิก็เจอความคิดเหล่านี้มันเข้ามาใหม่ก็ทำให้เขารู้สึกกังวลไปอันนี้เรียกว่าสมาธิเมื่อจิตของเรานิ่งไปจิตของเราสงบไปไม่มีอะไรที่มาสัมผัสกับเรามารบกวนได้หรือ disrupt รบกวนจิตเริ่มมีสติเพลินๆที่สามารถกำหนดได้แล้วก็ไม่ให้จิตเนี่ยไหลไปกับสิ่งที่มาสัมผัสกับปัจจุบันแต่สิ่งที่ฝังลึกอยู่ในใจมันออกมาเนี่ยออกมาแล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะฟังไม่อยากจะรู้แต่มันจำเป็นต้องรู้เพราะใจมันผุดออกมาให้เห็นก็เกิดความทุกข์เรื่องนี้อาตมาเคยเจอหลายๆที่เหมือนกันเออเวลาที่เข้าโครงการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะสายของ Goenka เนี่ยเพราะมัน intensive มากนะแล้วก็ทำอย่างจริงจังนะอยู่กับอารมณ์อย่างจริงจังมากไม่มีการระบายในลักษณะการสวดมนต์หรือไม่มีการพูดคุยกับครูบาอาจารย์ในลักษณะสองอารมณ์แล้วเวลานั่งไปนั่งมาเนี่ยมันออกมาพูดออกมาเนี่ยบางทีคนร้องไห้บางทีทำใจไม่ได้ก็มีหลายคนก็เกิดมีปัญหาก็มีเหมือนกันนั่นก็เป็นเหตุที่ในทางตะวันตกเนี่ยหลายๆคนเขาก็เขียนบทความต่างๆแสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิมีอันตรายด้วยเช่นกันอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็เกิดจากเวลาที่เรา intensively ปฏิบัติอยู่เนี่ยสิ่งที่มันฝังลึกอยู่ในใจมันจะเกิดขึ้นมาและเราก็มีการปรุงแต่งในขณะปัจจุบันอาศัย
สัญญาเก่าเนี่ยเรามาปฏิบัติเรามาขยายความในเรื่องนั้นๆไปมันก็เป็นเหตุทำให้เราก็เกิดความไม่สบายอกสบายใจได้พอสมควรนั่นแหละเรียกว่าการปรุงแต่งอาศัยสัญญานะเราก็ปรุงแต่งอย่างนี้และเมื่อการปรุงแต่งเช่นนี้เนี่ยก็จะมีแต่จะผลไม่ดีเพราะเรายังกำลังของสติยังไม่แข็งแรงพอนะ แต่ถ้าหากว่ากำลังของสติของเราแข็งแรงพอเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นเราสามารถกำหนดได้มันก็หายไปมันก็ไม่ถึงกับหายไปทีเดียวแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้ไม่สามารถที่จะทำให้ผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เวลาเราปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ถึงสอนเราอยู่ประจำว่าอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นก็ให้กำหนดรู้มันไป ให้รู้ว่าให้รู้อย่างนี้เห็นเนาะรู้เนาะก็ไปเนี่ยเมื่อเราเห็นเนาะรู้เนาะก็ไปในเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไม่มีการผลกระทบต่อเราแต่เนื่องจากว่าอ่ากำลังของสติยังไม่เพียงพอความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้ว่าเห็นเนาะรู้เนาะอย่างนี้มันก็มีการเพิ่มเติมขยายความในเรื่องนั้นอาศัยสัญญาเก่า มาการไตร่นึกคิดไตร่ตรองตรงนี้แหละเรียกว่าอ่เป็นวจีสังขารแล้วก็สร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมาในทีนี้อาเรียกว่าสร้างน้ำให้เป็นตัวตนขึ้นมาอืมมันก็จะทำให้เรานี่แหละคนไม่สบายใจคนเรานี่แหละเป็นคนทุกข์แต่ถ้าหากว่าเราความคิดที่เรากำลังคิดไตร่ตรองอยู่ซึ่งส่งผลให้เราทุกข์อยู่ ถ้าเรากำหนดทันกำหนดได้นะหลุดเลยนะหลุดออกนะโล่งสบายเบาเลยนะดังนี้ก็มียายท่านหนึ่งยายท่านหนึ่งเนี่ยก็คือสามีเขาเสียชีวิตสามีเขาเสียชีวิตไปเนี่ย10 กว่าปีแล้วแต่ความรู้สึกที่เขาผูกพันกับสามีแล้วก็บอกตนเองว่าไม่มีสามีนี่เหมือนกับว่าตัวเองไม่มีค่าแล้วนึกถึงสามีอย่างเดียวเพราะช่วงเวลาที่สามียังมีชีวิตอยู่เนี่ยสามีเขาทำให้ทุกอย่าง ในหลังจากสามีเสียชีวิตไปนี่เขาทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเป็นไม่มีความมั่นใจในตัวเองและความทุกข์แบกอยู่ตลอดเวลาเขาเขาเล่าให้ฟังในลักษณะว่าอ่าเหมือนกับเอาเชือกมามัดหัวใจเอาไว้อาและไม่สามารถที่จะอ่าอ่า cannot breathe นะก็คือไม่สามารถที่เขาเรียกหายใจเข้าออกแบบไม่ได้ cannot breathe นะเขาก็จะเขามีความรู้สึกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาทีนี้ต่อมาเนี่ยเขาก็มาฝึกสมาธิอันนี้การฝึกสมาธิของเขาก็คือไม่ใช่ว่ามาฝึกสมาธิตลอดนะก็ไปมาๆไปๆมาๆแล้วก็ไม่ได้ทำจริงจังด้วยทุกครั้งที่เจออาตมาก็จะถามเขาว่าทำสมาธิหรือเปล่ายายเขาก็จะบอกว่าทำบ้างไม่ทำบ้างนะแต่ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งวันอังคารที่แล้วนะวันอังคารที่แล้วอา ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังช่วงเช้าเขาตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จอาเขาก็เปิดดูเฟซบุ๊กแล้วก็เปิดดูเฟซบุ๊กเสร็จแล้วเขาก็เห็นการสวดมนต์ที่อาตมาสวดมนต์อันนี้สวดมนต์เขาก็บอกว่าเขาฟังสวดมนต์ไม่รู้ว่าความหมายเขาไม่รู้ภาษาอยู่แล้วแต่เขาก็ฟังเสร็จแล้วเขาก็อ่า นึกถึงคำพูดที่อาตมาบอกว่าให้ทำสมาธิบ้างพยายามทำให้ต่อเนื่องพยายามทำบ่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจหลังจากนั้นเขาก็นั่งสมาธิในโซฟาเนี่ยแหละในช่วงเวลาที่เขานั่งอยู่นั้นเขาบอกว่าเหมือนกับปัญญาเกิดขึ้นสามารถเห็นความคิดที่เขารู้สึกที่เอาเชือกมามัดหัวใจเอาไว้และ can't breathe นั่นน่ะ เห็นชัดเจนแล้วเขาก็ย้อนกลับไปดูว่าสาเหตุที่มันเอาเชือกมามัดหัวใจไว้แล้วการ breathe นั้นเพราะอะไรเขาก็สามารถนึกได้ว่าโอ้เพราะเราเนี่ย
ก็คือเขาเนี่ยชีวิตฝากเอาไว้กับสามีเขาและเมื่อสามีไม่มีเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตลำพังด้วยตนเองได้ก็เกิดปัญญาอันนี้เขาโอ้อันนี้เขาก็เขาไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้ I can't be like this นะ I need to move forward นะพูดปุ๊บเขาก็ว่าวันนั้นแต่งตัวออกไปหาเพื่อนเลยนะแต่งตัวออกไปหาเพื่อนนะแล้วก็ไปสเตเดียมอาบดินสเตเดียมที่นั่นจะมีอ่าก็เลยกกลุ่มนะกลุ่มที่เกษียณแล้วมาดื่มชากันทางแสนามกีฬาอาบดีนเขามีโครงการนี้สำหรับผู้สูงอายุนะก็สามารถไปพบปะได้เขาก็ไปที่นั่นทีนี้เขาก็กลับมาหลังจากไปอยู่ที่นั่นสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาก็กลับบ้านเขาบอกว่าช่วงที่กลับบ้านเนี่ยเขารู้สึกโล่งเบาสบายเหมือนกับว่ามีชีวิตใหม่เลยนะอันเนี้ยเรียกว่าเขาเรียกกำลังของสติสมาธิถ้าเราทำถึงจะเล็กน้อยถ้าทำถูกต้องแล้วเนี่ยสามารถกำหนดได้แล้วเนี่ยมันหลุดพ้นได้อย่างนี้แล้วเขารู้สึกแฮปปีมากนะเขาก็เลยอ่าโทรมาก็เลยแวะไปดื่มชากับยายเขาแล้วก็นั่งคุยกันวันก่อนอาตมาก็รู้สึกปลื้มปิติในใจตัวเองเหมือนกันนะว่ายายนี่ก็หลังจาก10 กว่าปีก็หลุดแล้วก็รู้สึกว่าอ่าเขามีความสุขดีนะแต่ในขณะเดียวกันอาตมามีความคิดที่ไม่น่าดีเหมือนกันนะเกิดขึ้นไม่ว่าอันนั้นก็คือว่าอ่าที่ยายเขาต่อเนื่องชีวิตเขายังต่อเนื่องมาได้ก็เพราะอาศัยการยึดติดอะไรว่าสังขารที่มันปรุงแต่งใช่ไหมเรียกว่าอาจจะเป็นมโนสัญเจตนาอาหารก็ได้หรือเป็นวิญญาณอาหารก็ได้นะอาหารที่มันหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเขาโดยอาศัยว่าอ่าสามีไม่อยู่แล้วก็มีอันเนี้ยตัวยึดติดอยู่มันก็เป็นเหตุทำให้เขาอายุยืนมาถึงปัจจุบันนี้ได้แต่นี่หลุดแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องมาห่วงแล้วบางทีอาจจะอายุสั้นก็ได้นะอะไรเงี้ยก็ความคิดมันเกิดขึ้นในนี้ช่วงนั้นอาตมาก็เลยกำหนดว่าโอ้อย่าไปคิดในทางนี้ดีแล้วที่ยายเขาหลุดแล้วและเขาอย่างน้อยเขาก็มีความสุขและรู้สึกเบาเย็นสบายหลัง10 กว่าปีอนุโมทนากับยายเขามาเหมือนกันอันนี้แหละที่อาตมาวันนี้เรามาเล่าให้ฟังก็คือว่าทุกขณะจิตเนี่ยเรามีการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเราขาดสตินะเราก็จะปรุงแต่งไปในความคิดหรือสิ่งที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้แล้วเห็นรูปเราก็ปรุงแต่งไปในทางที่รูปเราได้สัมผัสหรือเรารู้สึกอะไรต่างๆเราก็เพิ่มความรู้สึกนั้นไปเรื่อยไหลไปกับเรื่องนั้นๆไปเรื่องนั้นๆไปก็คือไหลไปไม่มีสติแต่ถ้าหากว่าเราฝึกสติมาดีเราสามารถกำหนดได้เมื่อเราสามารถกำหนดได้ปั๊บมันก็จะหยุดทันทีนะหยุดทันทีนี้ไม่ได้หมายความว่าหยุดปรุงแต่งนะมันหยุดตรงนั้นเลยนะแต่เราก็สร้างอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการปรุงแต่งนั่นเอง นะเมื่อไม่มีการปรุงแต่งแม้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้นั่นก็คือดับการดับตรงนี้แหละเราก็คือบรรลุนั่นเองเรียกว่าบรรลุอสังคตธรรมนั่นเองนะดังนั้นเราฝึกอยู่ทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าเราสามารถกำหนดได้ทีละนิดทีละหน่อยก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ไหลไปกับความคิดหรือไหลไปกับอารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่เรา กำหนดรู้และอยู่กับปัจจุบันได้นะการกำหนดรู้เช่นนี้นี่แหละเรียกว่าเราพยายามเข้าใกล้ถึงอริยนั่นเองนะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตศรัทธาประสาทะมาฝึกฝนอยู่เป็นประจำขอให้อานิสงส์นี้เป็นพลวะปัจจัยให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะแล้วก็เห็นมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้นะ
ก็พอสมควรแก่เวลาต่อแต่นี้ไปเราก็มาทำสมาธิกันขอให้ทุกท่านนั่งสบายๆนะเปลี่ยนท่านั่งของตนเองก็ได้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามวางธุระหน้าที่การงานสักระยะหนึ่งแล้วก็น้อมจิตมาดูกายใจของตนนะผ่อนคลายวางตัวให้สบายๆแล้วก็น้อมจิตมากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนเพื่อให้เกิดสมาธิจิตนิ่งแล้วก็มาวันนี้เนื่องจากว่าเราได้ฟังเรื่องของการปรุงแต่งลองพิจารณาดูว่าเราปรุงแต่งเรื่องอะไรบ้างอืม เริ่มตั้งแต่ความคิดก็ได้แม้กระทั่งความคิดเนี่ยเราก็ปรุงแต่งอยู่ได้ลองกำหนดรู้ความคิดนั้นไปเลยว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นด้วยสัมผัสจะเป็นอากาศก็ดีจะเป็นลมหายใจก็ดีหรือจะเป็นเรื่องของเจ็บปวดก็ดีเราปรุงแต่งอย่างไรในเรื่องนั้นในเวลาปรุงแต่งเราสามารถกำหนดได้ก็พยายามอย่าไหลไปกับความคิดนั้นแต่กลับมาดูย้อนกลับมาดูการกำหนดรู้ของเรานั่นเอง รู้ที่เรากำหนดรู้แบบนี้ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งแล้วก็คือ15นาทีนะจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
สมควรแก่เวลานะสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภะวันตุเตแผ่เมตตากันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนตัวเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปจาหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหัตตานังปริหารันเตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหวพระอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเทอ